สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งค่าตัว Parental Control นะครับหรือว่าเป็นการจำกัดการใช้งานของอุปกรณ์เป็นช่วงเวลานะครับผมก่อนอื่นให้เราเชื่อมต่อตัวเราเตอร์เข้ากับคอมพิวเตอร์ทางสาย LAN นะครับหรือว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ได้นะครับผมแล้วกด Login นะครับผมแล้วก็ให้มาหัวข้อที่เขียนว่า Parental Control ตรงนี้ก็เราให้กดเปิดนะครับตรง Parental Control แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นการเลือกว่าจะให้อุปกรณ์เนี้ยสามารถใช้งานช่วงเวลาไหนได้บ้างนะครับแล้วก็กด Add ได้เลย ตรงเนี้ยเราก็ทำการเลือกอุปกรณ์ที่เราต้องการจะตั้งการใช้งาน Parental Control นะครับผมแล้วก็ Effective Time ก็คือเวลาที่เราต้องการให้ใช้งานนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาสามารถกดไฮไลต์ได้เลยครับแล้วก็กดโอเคอันนี้ก็จะระบุว่าเป็นเครื่องของใครก็ได้นะครับอันนี้ผมก็จะเขียนว่าเป็นเครื่องของผม My Notebook แล้วก็กดเซฟได้เลยนะครับผมอุปกรณ์นี้ก็จะสามารถใช้ได้ตามเวลาที่ผมได้กำหนดไว้นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาตามนี้วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ช่วงเที่ยงคืนถึง4ทุ่มนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับไว้โอกาสหน้าจะมารีวิวเพิ่มเติมนะครับผมสวัสดีครับผม